นะครับวันนี้เป็น EP ที่3นะครับจะมาเล่าเรื่องสวิตช์ไฟฟ้าว่าสวิตช์ไฟฟ้ามันมีกี่แบบที่เราจะมาใช้ในการทำบ้านอัจฉริยะนะครับว่ามีกี่แบบนะครับก็มาดูกันเลยครับว่ามีกี่แบบเรามาดูสวิตช์อันแรกนะครับนี่ครับสวิตช์อันแรกนะเป็นสวิตช์ธรรมดานะครับเป็น เขาเรียกว่าสวิตช์ทางเดียวนะครับสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ สวิตช์ทางเดียวเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะมีมาร์กอยู่ตรงเนี้ยเวลาเราจะมาดูว่าเวลาเปิดเวลาปิดเนี่ยส่วนใหญ่นะครับถ้ากดลงมาทางนี้อย่างนี้คือเปิดถ้ากดมาทางนี้คือปิดนะครับอันนี้คือสวิตช์ทางเดียวซึ่งโดยทั่วไปตามบ้านก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ซื้อมาก็ ไม่แพงนะครับสวิตช์แบบนี้จะไม่แพงนะครับอันนี้ผมซื้อมาที่19 บาทนะสวิตช์ทางเดียวนี้จะมีอยู่ขาช่องเสียบสายไฟอยู่ด้วยกัน4ช่องนะครับ ก็คือข้างบนนี้นะครับต่อเราจะเสียบอันไหนก็ได้นะครับข้างล่างนี้ก็ต่อที่กันเราสามารถเสียบก็ได้นะอันนี้ก็ไปดูนิดนึงนะจะมีบอกนะครับอยากคือนะว่าอันแรกก็คือนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าเห็นว่านะ2 มิลหมายว่าสายลวดนะครับที่เสียบเข้าไปในรูนี้เราต้องปอกสายนะครับโดยทั่วไปจะปอกสายที่ความยาวของสายที่ปอกนะครับประมาณ12 มิลลิเมตรนะครับเสียบเข้าไปอันนี้แบบนี้นะครับไม่จะมีแบบน็อตนะเขาเรียกว่ามีน็อตหมุนตรงนี้นะครับเพื่อให้แน่นเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเสียบเข้าไปคลายน็อตตรงนี้ก่อนนะครับคลายน็อตตรงนี้เสร็จแล้วค่อยหมุนเข้าไปนะครับเสียบปุ๊บแล้วก็หมุนเข้าไปเพราะฉะนั้นจะมีน็อตอยู่2 ทางนะครับ เหมือนกันก็จะเป็นสายไฟที่เป็นสายลายสาย L นะครับสาย L บางคนก็บอกว่าลายบางคนก็บอกว่าโหลดผมก็ไม่แน่ใจว่ามันย่อมาจากอะไรกันแน่นะครับแต่นี่เขาย่อ L นะเราต้องสาย L เข้าตรงนี้นะเข้าทางไหนออกทางไหนไม่มีผลนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะตรงนี้เหมือนกันว่าจะเข้าทางไหนออกทางไหนก็ได้ที่สำคัญให้ดูรายละเอียดตรงนี้นะครับจะมีบอกว่าเราควรจะปอกสายนะครับกี่มิลลิเมตรนะครับกี่มิลลิเมตรนะครับต้องอันนี้สำคัญต้องดูด้วยนะครับต้องดูด้วยเวลาที่จะใช้จริงนะครับอันนี้คือแบบ ที่มีน็อต มาดูอีกแบบนึงนะครับ แบบนี้ยี่ห้อนี้นะ ผมซื้อมานานแล้วนะครับอันนี้ข้างๆเขาก็จะบอกนะว่านะเป็นสวิตช์ยี่ห้อ National นะครับรุ่นตัวใหญ่อันนี้ผมไม่มีส่วนได้เสียกับยี่ห้อนี้นะครับอันนี้คือเป็นสวิตช์ทางเดียวเหมือนกันจะเห็นว่านี่เปื้อนแล้วนะครับผมใช้แล้วนะใช้แล้วก็ถอดออกมาแล้วเปลี่ยนเป็นสวิตช์แบบอันที่จะเล่าไปนี่นะอันนี้คือสวิตช์ทางเดียวที่จะมีปุ่มด้านนี้บางยี่ห้อก็อาจจะเป็นแสงฟลูออเรสเซนต์นะแสงน้ำแล้วแต่นะครับแต่ต้องมีนะฮะจะบอกว่าเปิดทางนี้คือเปิดนะครับมาดูฝั่งยี่ห้อนี้ก็จะมีเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าไม่มีเห็นไหมฮะไม่มีน็อตอยู่ตรงนี้มาเปรียบเทียบกันดูนะฮะของถูกกับของแพงนะถูกก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ต่างกัน2-3 บาทนะอันนี้จะมีน็อตนะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเสียบสายไฟเข้าไปในรูนี้นะต้องคลายน็อตตรงนี้ก่อนพอเสียบเข้าไปแล้วต้องมาหมุนน็อตตรงนี้ให้แน่นนะครับนี่2 ทางอันนี้แบบถูกนะถูกอันนี้คือถูกกว่าแต่ตัวนี้แพงขึ้นมานี่ประมาณ 4-5 บาทตัวนี้รู้สึกผมจะซื้อมาที่ราคา24 บาทนะครับตัวนี้24 บาทตัวนี้นะตัวนี้19 บาทนะครับมีถูกกว่านี้นะมีไม่ถึง10 บาทก็มีแต่ผมไม่ค่อยใช้เพราะว่าคุณภาพเรื่องความทนทานเรื่องมดเรื่องอะไรเข้าไปอยู่ด้วยนะครับก็แนะนำว่าถ้าจะสวิตช์ทางเดียวนะให้เลือกแค่2 แบบนี้แหละครับ
นะครับ คุณภาพการใช้แล้ว เท่าที่ผมใช้ดูไม่แตกต่างนะครับนะไม่แตกต่างนะครับ เพียงแต่ว่าการติดตั้งแบบนี้นะฮะแบบที่ไม่มีน็อตนี่ง่ายกว่าครับง่ายกว่านะก็คือปอกสายยาวเท่าไหร่อันนี้นี่ร่องนี้นะครับร่องนี้คือเป็นตัวบอกว่าสายที่ปอกนะครับยาวจากนี่ถึงนี่แล้วก็มีตัวเลขบอกไว้ด้วยนะอันนี้กลับหัวขอไปนิดหนึ่งนี่กลับหัวนะครับ เขาก็จะบอกว่า12 mm เห็นไหม12มิลลิเมตรนะครับนั่นหมายความว่าเราต้องปอกสายประมาณ12มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปในรูนี้รูนี้กับรูนี้เหมือนกันนะครับอันเดียวกันจะต่อถึงกันรูนี้กับรูนี้ก็เหมือนกันจะเห็นว่าเขามีร่องนี้ขีดเชื่อมต่อระหว่างรูนี้กับรูนี้นั่นหมายความว่าข้างในนะมันเชื่อมต่อกันเห็นไหมฮะนี่ตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวผมเอาไขควงชี้นะนี่นะครับจะมีร่องอยู่อันนี้ก็จะมีร่องอยู่อันนี้เป็นตัวบอกว่ามันเชื่อมต่อถึงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียบรูไหนก็ได้นะครับมีค่าเท่ากันนะเสียบสาย L นะครับตัวนี้สวิตช์ทางเดียวเสียบสาย L นะครับก็จะมีเครื่องหมายประมาณนี้นะครับตรงเครื่องหมายมาดูครับเครื่องหมายอยู่ตรงนี้นะฮะจะเป็นบอกว่านี่เห็นไหมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมจุด2จุดแล้วก็เชื่อมมาหากันแล้วก็มีไหมเป็นรูปสวิตช์อันนี้จุด2จุดเชื่อมกันแล้วก็มีรูปสวิตช์อยู่นี้คือสวิตช์ทางเดียวเพราะอันนี้เส้นเดียวนะครับมันมี2ช่องก็ช่างใช้แค่เส้นเดียวต่อคือฝั่งนี้เส้นหนึ่งแล้วต่อฝั่งนี้อันนี้ก็จะสวิตช์อยู่ตรงกลางนี่ก็คอยเชื่อมเวลาเราเปิดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เอาไปใช้อันนี้สายเข้าสายออกถามว่าอันไหนเข้าอันไหนออกเหมือนกันนะครับเข้าทางไหนออกทางไหนก็ได้นะมีค่าเท่ากันแต่ว่าโดยทั่วไปนะโดยทั่วไปก็ไปดูว่าสวิตช์บ้านท่านว่าจะเอาเปิดไว้บนหรือเปิดไว้ล่างถ้าเปิดไว้ล่างก็ใส่นี้ เปิดไว้ล่างถ้าเปิดไว้บนก็อย่างนี้นะครับแต่ส่วนมากแล้วตัวนี้เราจะให้เป็นว่ามันมีตัวนี้เป็นเปิดนะครับเปิดนะครับก็ลองดูนะฮะอันนี้เพราะว่าเป็นสวิตช์ทางเดียวมันไม่มีอะไรผิดพลาดนอกจากนี้นะอันนี้ที่เหลือก็ดูอย่างอื่นนะครับว่ารายละเอียดอย่างอื่นซึ่งผมไม่เน้นนะครับอันนี้ค่อยๆไปเรียนรู้กันเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปอีกอย่างหนึ่งอันนี้เนื่องจากว่าอันนี้มันไม่มีน็อตหมุนเข้าหมุนออกนะครับถามว่าแล้วถ้าต่อผิดจะทำยังไงหรือเอาถ้าเราเสียบเข้าไปแล้วเนื่องจากว่าถ้าเราเสียบเข้าไปแล้วนะครับมันจะดึงไม่ออกครับเสียบสายไฟเข้าไปในรูนี้แล้วจะดึงไม่ออกถ้าอยากดึงออกนี่ครับมีข้อช่องตรงนี้นะเห็นว่าขาวๆนี่เป็นสลักอยู่ตรงนี้นะเอาไขควงจิ้มเข้าไปในนี้แล้วค่อยดึงมันออกมันถึงจะยอมนะครับถ้างั้นจะไม่ยอมนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ขาวๆจิ้มตอนผมซื้อมาใช้ใหม่ๆอันนี้ผมหาวิธีอยู่ตั้งนานนะครับเพราะมันดึงไม่ออกนะครับเสียบเข้าไปแล้วมันดึงไม่ออกมันล็อกเลยแน่นไหมก็พอได้นะแต่ว่าที่แน่ๆมันดึงไม่ออกก็หาวิธีครั้งแรกไม่รู้ผมก็ทุบเลยครับทุบลองดูอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงข้างในนะแต่ก็เลยรู้ว่าอันนี้อันนี้คือตัวปลดสายไฟเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาสายไฟออกนะครับให้เอาไขควงทิ่มลงไปให้ตัวขาวๆนี่มันยุบลงไปเสร็จแล้วค่อยดึงสายไฟออกอันนี้นะครับอันนี้คือสวิตช์ทางเดียวนะมี2ทางมี2อันนะครับจะเลือกใช้แบบไหนก็ได้นะครับนะครับเป็นแบบนี้อันนี้คือสวิตช์ทางเดียวต่อไปมาดูตัวที่สำคัญที่ผมชอบใช้สวิตช์2ทางนะจะเห็นว่าสวิตช์2ทางเนี่ยหรือบางทีเขาเรียกสวิตช์3ทางนะจริงๆมันคือ3ทางนะจะไม่มีขีดข้างบนหรือขีดยังไงเหมือนตัวนี้นะอันนี้สวิตช์ทางเดียวนะฮะอันนี้สวิตช์ทางเดียวจะมีขีดบอกว่าอันไหนเปิดอันไหนปิดนะครับแต่สวิตช์2ทางนี้ไม่มีขีดเลยนะครับไม่มีขีดเลยบางอันก็จะเป็นขาวๆเลยนะครับคราวนี้ ทางนี้ก็จะเห็นว่ามีหน้าตาคล้
คล้ายๆกันกับตัวนี้นะครับคล้ายๆกันกับตัวนี้คล้ายๆกันตัวตีคล้ายกับตัวนี้คล้ายกับตัวนี้เห็นไหมฮะคล้ายกันแต่มีความแตกต่างนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะกับหัวอีกแล้วนะฮะที่เหมือนกันคืออะไรบ้างมือสั่นนิดนึงนะครับที่เหมือนกันคือตรงนี้บอกว่าปลอกสายไฟยาว12มิลลิเมตรเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีรู4รูอันนี้ก็4รูแต่4รูฝั่งนี้อันนี้นะครับกับอันนี้ผมจะบอกว่ามันไม่เหมือนนะครับแต่ตัวปลดสลักปลดตัวนี้นะครับสลักปลดสายไฟเนี่ยเหมือนกันนะครับเหมือนกันใช้งานเหมือนกันก็คือจิ้มลงไปแล้วค่อยดึงออกคราวนี้มาดูตรงนี้ฮะดูตรงนี้นะนี่นะจะเห็นว่ามันเป็นรูปอะไรครับนี่ต่างกันแล้วนะครับฝั่งบนนะครับฝั่งบนจะเป็นเลข0แล้วก็มีเชื่อมต่อนะอันนี้นะครับอันนี้นะครับเชื่อมต่อฝั่งบนจะมีเลข0อยู่แล้วก็มีเครื่องหมายเชื่อมต่อกันแล้วก็มีตรงนี้เชื่อมต่อกันเห็นไหมร่องนี้แสดงว่ารูนี้กับรูนี้ต่อถึงกันเพราะรูนี้กับรูนี้เมื่อมันต่อถึงกันเสียบรูไหนก็ได้มีค่าเท่ากันแล้วก็มีเลข0อยู่ตรงนี้ในขณะที่ทิศทางเดียวมีไหมฮะไม่มีนะครับไม่มีนะต่อถึงกันเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเลข0นะไม่มีเลข0นะครับคราวนี้มาดูไดอะแกรมอันนี้นะก็คือรูปนี้นะครับแล้วก็ขีดมาตื้อตรงนี้นะแล้วก็มาแยกออกตรงนี้นะฮะแยกออกมาแล้วก็มีเลข1กับเลข3นั่นหมายความว่าก็จะมีสายไฟมาจืดมาเลยนะฮะแล้วก็มาแยกออกไปแยกไว้อย่างนี้นะมารูนี้กับรูนี้จะมีเลข1อยู่เห็นไหมฮะเลข1ส่วนอันนี้มีเลข3อยู่เห็นไหมฮะเลข3มีตรงนี้นะเลข3นั่นหมายความว่ามันมี3ทางคือทางที่0นะทางที่0คือทางที่ยังไงก็จะมีไฟผ่านตรงนี้นะครับผ่านนะอันนี้จะเลือกได้ว่าเราจะให้ผ่านไฟผ่านทางนี้หรือผ่านทางนี้นะครับมันไม่มีมันก็ชีวิตทั่วไปเหมือนตามบ้านที่เคยทำที่เคยท่านเคยใช้อยู่แต่อันนี้มันมีพิเศษมันมี3ทางเพราะว่าเราเอาไปใช้ประยุกต์ใช้นะกับสวิตช์ที่เปิดไฟได้หลายสวิตช์หมายความว่าสมมุติว่าใช้กับเปิดหลอดไฟนะครับหลอดไฟอันเดียวสามารถใส่สวิตช์ได้หลายที่ยกตัวอย่างการใช้งานนะไฟลงรถนอกบ้านนะครับ ไฟลงรถนอกบ้านเนี่ยเมื่อตอนเราอยู่นอกบ้านเราก็อยากเปิดหรือปิดได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสวิตช์อันแรกอยู่ที่โรงรถนะครับสมมติว่าเราเปิดปั๊บที่โรงรถเรามาถึงบ้านแล้วนะครับเปิดที่โรงรถนะเพื่อให้สว่างจากนั้นเราก็เดินเข้าบ้านก็มีอีกสวิตช์หนึ่งตรงนี้นะแล้วก็เราสามารถปิดสวิตช์อันนี้ข้างในบ้านได้ตรงไหนก็ได้ของสวิตช์เปิดได้ตรงไหนก็ได้ของสวิตช์นะครับแล้วที่สำคัญคือสามารถใส่ได้กี่สวิตช์ก็ได้อาจจะใส่3สวิตช์นะสวิตช์แรกอยู่ที่โรงรถนะสวิตช์2อยู่ที่ห้องประตูเข้าบ้านนะห้องโถงในบ้านประตูที่3อาจจะใส่ไว้ในห้องนอนก็ได้นะครับก็เปิดปิดอันไหนก็ได้เปิดอันที่1แล้วไปปิดอัน2หรือไปปิดอัน3ก็ได้หรือเปิดอัน3แล้วปิดอัน3ก็ได้เปิดอัน2ปิดอัน2ก็ได้นะครับเปิดปิดได้อันไหนก็ได้ที่สวิตช์ไหนก็ได้ตามที่สะดวกอันนี้คือสวิตช์แบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพาดูไดอะแกรมนะครับว่าดูรูปภาพว่าการต่อตรงนี้การต่ออันนี้ต่อแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะเล่าถัดไปนะครับสวิตช์อันถัดมานี่จะเรียกว่าสวิตช์ก็ได้นะแต่คนทั่วไปจะเรียกตรงนี้ว่าเบรกเกอร์ก็เป็นสวิตช์ออนออฟเหมือนกันนะครับเป็นสวิตช์ทางเดียวเพียงแต่ว่ามันมีข้อพิเศษคือมี2เรื่องนะครับคือมันเข้าออกได้2สายนะถามว่าอันไหนเข้าอันไหนออกก็เข้าออกอันไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเราอยากเข้าข้างด้านนี้นะ
ด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้อันนี้ผมซื้อมาก็อันนี้จะแพงหน่อยนะ100 กว่าบาทนะครับ125 บาทนะครับวันนี้แต่ว่าสวิตช์อันนี้มันมีข้อพิเศษกว่าสวิตช์แบบนี้นะกว่าสวิตช์แบบนี้ก็คือมันจะทนอุณหภูมิได้เยอะกว่าเพราะเป็นพลาสติกคนละแบบนะพลาสติกอันนี้จะทนความร้อนมากกว่าและ2ก็คือมันมีระบบตัดกระแสในตัวนะเรามาดูรายละเอียดตรงนี้นะฮะนี่ยี่ห้อเวตโต้อันนี้ผมไม่มีส่วนได้เสียกับยี่ห้อนี้นะครับไม่มีส่วนได้เสียกับยี่ห้อไหนเลยนะครับแต่ถ้ามีสปอนเซอร์อยากมาให้ผมมาสนับสนุนก็เชิญได้นะครับอันนี้ก็จะบอกว่าเรตติ้งก็คือกระแสไฟนะครับว่าใช้กับกระแสไฟไม่เกินนะเป็นแบบ AC จากคลิปที่แล้วเล่าให้ฟังแล้วว่าแบบ AC คือกระแสสลับนะครับไม่เกิน240 โวลต์ซึ่งไม่เกินนะครับตามบ้านเรานี่ก็ที่ไฟบ้านที่220 โวลต์นะครับไม่เกินก็ใช้ได้ครับแล้วก็กระแสนะอันนี้AC 220 โวลต์นี่คือความต่างศักย์ถูกไหมครับจากคลิปที่แล้วนะครับดูตรงนี้นะครับคลิปที่แล้วถ้าอยากดูนะถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับดูตรงนี้ครับแล้วกระแสที่ทนได้ไม่เกินนะครับ20 แอมป์ถ้าเกินกว่านี้ล่ะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกินตัวนี้ก็ตัดสิครับเด้งนะเวลาใช้เราก็จะขึ้นแบบนี้ถ้ากระแสเกินนะก็จะตัดแป๊กมาอย่างนี้อัตโนมัตินะครับนะแสดงว่ามีการใช้กระแสเกินหรือมีการลัดวงจรโดยทั่วไปยี่ห้อแพงๆก็จะมีออปชั่นนะมีตัวเลือกเพิ่มเติมมากกว่านี้นะเช่นมีเรื่องของมันจะมี2 คำที่เพิ่มขึ้นมากับสวิตช์แบบนี้นะเบรกเกอร์แบบนี้นะก็คือเรียกว่า leak protection นะภาษาอังกฤษเนาะแต่ภาษาไทยก็คือมีระบบตัดเมื่อมีการรั่วของไฟแต่ตัวนี้ไม่มีนะถ้ามีเขาจะบอกว่า leak protection คือในกรณีที่มีไฟรั่วนะครับตัวนี้ก็ตัดเหมือนกันนะครับก็จะตัดเบรกเกอร์แบบนี้นะแบบที่แบบนั้นอันที่2ก็คือมีเรียกว่า surge protection ก็คือระบบการป้องกันฟ้าผ่าไฟแรงๆกระชากมาปึ้งสวิตช์แบบนี้ก็จะตัดนะครับป้องกันความเสียหายเกิดจากฟ้าผ่านะก็จะมีแบบนั้นก็จะแพงขึ้นมานะครับก็จะแพงขึ้นมานะอันโดยสรุปแล้วสวิตช์แบบนี้เรียกว่า breaker switch นะครับมีออปชันให้เลือกอยู่3 เรื่องนะที่มีเพิ่มจากสวิตช์ธรรมดาทั่วไปคือแอมป์กระแสที่มันทนได้อันนี้ต้องดูนะครับโดยทั่วไปตามบ้านก็15 แอมป์อันนี้ผมซื้อมา20 แอมป์นะ20 แอมป์พอดูแล้วราคามันเท่ากันเป๊ะเลยผมเลยหยิบมาผมหลับตาหยิบมาเลยนะจริงๆข้อ15 แอมป์ก็พอนะครับอันนี้ผมเผื่อไว้ยังไม่ได้ใช้หรอกครับเผื่อมาอาจจะถ้าใครอยากได้เดี๋ยวจะแจกนะครับเดี๋ยวจะแจกไปใช้นะเดี๋ยวแจกเพราะผมยังไม่ได้ใช้ซื้อมาแล้วก็เอามาทำคลิปให้นะครับถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะจัดส่งให้นะครับก็มันมีอันเดียวนะครับมันมีอันเดียวก็ถ้าคอมเมนต์ไว้หลายคนก็อาจจะสุ่มมานะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งไปให้ฮะไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเดี๋ยวส่งไปให้นะอันนี้นะครับเพราะว่าในคลิปที่ผมพาทำผมก็จะซื้อใหม่มาอันที่ดีกว่านี้อันนี้ผมมารีวิวเพราะว่าซื้อใหม่ก็ใช้จริงก็จะซื้ออันที่ดีกว่านี้หน่อยนะครับอันที่2ก็คือที่เพิ่มขึ้นมาในสวิตช์แบบนี้ก็คือเรื่องของ leak protection ครับกันไฟรั่วถ้ามีไฟรั่วมันจะตัดเหมือนกันอันที่3ก็คือเรื่องของ surge protection กันฟ้าผ่าไฟกระชากนะครับแบบนี้ก็จะดีขึ้นมาแต่พวกสวิตช์ที่เล่าไปก่อนหน้านั้นก็ไม่มีระบบการแบบนี้นะครับนี่คือ2 แบบ3 แบบที่เล่าไปแต่นั้นยังไม่โอเคครับนี่ครับที่เราจะเน้นในเรื่องของบ้านอัจฉริยะคือสวิตช์ตัวนี้ครับบ้านอัจฉริยะนะครับค
คือสวิตช์ตัวนี้มีชื่อเรียกนะเขามีชื่อเรียกเฉพาะของเขาเลยนะเขาเรียกว่ารีเลย์สวิตช์นะสวิตช์รีเลย์มันไม่มีภาษาไทยนะผมก็พยายามเปิดหาอยู่รีเลย์สวิตช์จะเห็นว่ามันไม่มีปุ่มปิดเปิดนะครับไม่มีแล้วจะปิดเปิดมันยังไงต้องตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็เรียกตัวนี้จะควบคุมการปิดเปิดนี่จะพาทำนะครับโดยปกติแล้วนะครับ ตัวนี้นะจะมีนะมีทางเข้านะอยู่ด้วยกันประมาณ5เส้นนะ5เส้นนะทางเข้าออกนะ5เส้นแต่อันนี้มันมี6นะครับมี6ก็ไม่เป็นไรนะแต่ใช้โดยทั่วไปก็จะมี5มีหลายแบบนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปผมก็จะพาดูตรงนี้นะครับก็คือเรามาดูขาออกขาออกก่อนนะมี NC เห็นไหมฮะ NC กับหัวอีกแล้วนะเห็นไหมฮะมี NC com กับ NO ไม่ใช่ no นะฮะไม่ใช่ no นะฮะ NO NC com NO เห็นไหมฮะ com เนี่ยคือ common นะ common นะก็คือสายถ้าเปรียบเทียบนะครับถ้าเปรียบเทียบกับอันตัวนี้นะมันเป็นสวิตช์3ทางเหมือนกันนะครับเป็น3ทางเหมือนกันถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้ NO คือ 0นะครับคือ0นะคือ0นะครับส่วนนะ NC ก็คือ1โทษที0นี่คือ com นะครับ common โทษทีโอ้ตาย common นะครับ0นี่คือ common นะครับ com com นี่คือ0นะครับยังไงก็ผ่านนะ com ตัวนี้ส่วน NO กับ NC อาจจะเป็น1และ3แล้วแต่เรากำหนดว่าจะให้เป็นอะไร NO คือ normal close นะ NC คือ normal close นะครับส่วน NO คือ normal open หมายความว่ายังไง NO normal open หมายความว่าถ้าไม่มีใครไปทำอะไรมันเลยมันจะเปิดอยู่เปิดวงจรเปิดหมายความว่าไม่มีไฟผ่านนะ no คือไม่มีไฟผ่านนะ NO no เนี่ยนะไม่มีไฟผ่านในสภาวะปกติที่ไม่มีใครไปทำอะไรมันเลยนะครับส่วน NC close คือมีไฟผ่านเมื่อไม่มีใครไปทำอะไรมันเลยเพราะฉะนั้น NC เนี่ยถ้ามีคนทำมันจะเปิดนะถ้าไม่มีคนทำมันจะปิดตรงข้ามกับวันนี้ถ้ามีคนทำนะครับมันจะปิดแต่ถ้าไม่มีคนทำมันจะเปิดนะเดี๋ยวอาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนิดนึงเพราะว่ามันซับซ้อนนะฮะตรงนี้ ทำหมายถึงทำอะไรทำคือมีการจ่ายกระแสเข้าไปในนี้จากขาฝั่งนี้นะอาจจะก็ต้องมีอย่างน้อย2ขาครับคือก็มีกระแสนะสายไฟเลี้ยงนะฮะกับสัญญาณนะสัญญาณที่แทนตรงนี้แทนปุ่มเปิดปิดอย่างเงี้ยเราไม่มีที่เปิดใช่ไหมเราก็ต้องใช้สัญญาณเข้าไปสั่งเปิดปิดมันนะฮะเนี่ย NO NC นี่แล้วแต่เราก็จะใช้สัญญาณไฟฟ้าเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะมี S อยู่เห็นไหมฮะ S signal อันนี้คือสัญญาณนะว่าจะให้เปิดหรือปิดนะครับถ้าไม่มีสัญญาณอะไรเข้าไปมันก็ปิดถ้ามีสัญญาณเข้าไปมันก็เปิดอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งสัญญาณเนี่ยผมจะพาทำว่าแล้วจะทำยังไงให้มันเกิดสัญญาณนะครับเดี๋ยวจะพาทำนะอันนี้คือเขาเรียกว่า relay switch นะครับ relay switch ถ้าเราจะซื้อเราจะดูอะไรบ้างนะอันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากอันนี้จำเลยนะครับจดเลยนะยี่ห้อนี่อะไรก็ได้นะอันที่สำคัญถัดมาก็คืออันนี้5 VDC หมายความว่าอันนี้คือไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงตัวนี้5 VDC ไฟเลี้ยง5โวลต์เป็นแบบ DC จากคลิปที่แล้วผมเล่าให้ฟังแล้วว่า DC คืออะไร DC คือกระแสตรงนะฮะที่ความต่างศักย์5โวลต์กระแสตรงนะครับ
อันนี้คือไฟเลี้ยงนะครับคราวนี้แล้วไฟรับไฟจ่ายเมื่อกี้ไฟจ่ายเมื่อกี้ไฟเลี้ยงตอนนี้ไฟจ่ายนะครับไฟจ่ายเนี่ยได้2อันนะแต่บ้านเราให้ใช้ที่250โวลต์ AC เห็นไหมฮะกระแสสลับ AC นี่คือไฟจ่าย250มันไม่ถึงบ้านเราก็220ก็ทำเผื่อไว้นะครับมันจะได้ไม่ไหม้นะครับจะสามารถจ่ายได้ไฟสูงสุด10แอมป์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไฟมากกว่า10แอมป์นะครับเป็นไงครับไหม้ครับอันนี้ไหม้นะมันต้องดูนะครับว่ารีเลย์สวิตช์ของเราสนับสนุนไฟจ่ายได้สูงสุดเท่าไหร่สมมติว่าเราเอาตัวนี้ไปควบคุมมอเตอร์ที่ใช้ไฟมากกว่า10แอมป์อันตัวนี้ไม่นะไม่นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้ให้ถูกต้องนะครับไฟเข้าไฟออกนะนี่ไฟเข้าไฟออกที่สำคัญเขาจะมักจะจำตรงนี้นะรหัสตรงนี้ดืดๆแต่ผมไม่จำอันนี้นะผมไม่จำหรอกเพราะว่ามันยากเกินไปที่จะมาจำพวกนี้นะครับยากเกินไปแล้วก็ดูเอาในรายละเอียดนะครับ JQC มันจะมีบอกอยู่นะครับว่า JQC 3FF SZ หมายความว่ายังไงอย่างเงี้ยก็อย่าไปจำครับผมปวดหัวครับผมไม่จำเรามาอ่านเอานะครับมันก็คือบอกสิครับมาดูวิธีการต่อของสวิตช์ทางเดียวนะก็เริ่มจากตัวนี้นะครับตัวนี้คือสวิตช์ทางเดียวจับหงายขึ้นนะครับจะเห็นว่ามี4รูนะครับสาย L นะครับสายที่มีไฟนะสายที่มีไฟเนี่ยนะครับก็ใช้นะสาย L มาเสียบที่ขาในขาหนึ่งของด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับที่ขาเข้าแล้วกันนะครับแล้วก็มาออกทางนี้เพราะฉะนั้นการเสียบตรงนี้หรือตรงนี้ก็มีค่าเท่ากันเพราะว่ามีเห็นไหมฮะรอยต่อยตรงนี้ที่บุ๋มลงเนี่ยแสดงว่าสองจุดนี้เชื่อมกันนะครับการออกก็เหมือนกันนะครับรูไหนก็ได้นะครับมีค่าเท่ากันแล้วก็ต่อด้วยมาเข้าที่หลอดไฟนะครับโดยปกติหลอดไฟนะครับก็จะมีแค่2เส้นนี้อยู่แล้วนะครับถ้าซื้อเป็นเซตมานะครับถ้าซื้อไม่เป็นเซตก็จะเห็นขาอยู่นะ2ข้างนะครับนะส่วนสาย N นะครับสาย N ให้ต่อเข้าหลอดไฟโดยตรงนะครับเราจะรู้ได้ไงว่า N กับ L ก็ใช้วัดไฟดูนะครับใช้ไขควงวัดไฟวัดดูก็ได้นะครับซึ่งอันนี้คือการต่อแบบสวิตช์ทางเดียวนะครับการปิดการเปิดก็อย่างที่เราไปแล้วนะครับคราวนี้มาดูสวิตช์3ทางนะครับจากสาย L นะครับต่อเข้ามาที่0นะครับ0เนี่ยหมายเลข0นะครับหมายเลข0นะครับจากนั้นนะครับก็นะต่อหมายเลข1เข้ากับหมายเลข3หมายเลข3เข้ากับหมายเลข1ก็คือหันเลข0ออกมาทางด้านนี้นะครับด้านขวามือและส่วนตัวที่2หันเลข0มาจากออกมาทางด้านซ้ายมือนะครับเพราะฉะนั้นต่อออกจาก0นี่ตอนต่อออกนะครับต่อรูไหนก็ได้นะครับมีค่าเท่ากันแล้วก็ต่อเข้ามาหลอดไฟนี่คือสาย L นะครับจากนั้นนะครับสาย N ก็คือต่อเข้ามาที่หลอดไฟโดยตรงนะครับจะเห็นว่าสวิตช์3ทางนะครับจะใช้นี้ฮะเส้นที่ต่อระหว่างสวิตช์ตัวที่1กับสวิตช์ตัวที่2นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปซื้อนะครับดีที่สุดให้ซื้อสายไฟแบบ3เส้นภายในนะภายในมันจะมี3เส้นนะครับภายใน3เส้นเขาจะบอกว่า3คูณ1 3คูณ 1.5 อะไรเงี้ยนะครับก็จะบอกไว้นะครับนะอย่างนี้ก็อันนี้ต้องใช้3คูณ 1.5 ขึ้นไปว่าเพราะว่ามีขนาดอยู่ 1.5 นะฮะถึง4มิลลิเมตรนี่คือความกว้างไม่ใช่ความกว้างครับพื้นที่เส้นรอบวงของสายไฟนะครับอันนี้ก็ ใช้ 1.5 ขึ้นไปก็คือ3คูณ 1.5 นะครับจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์แบบนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเปิดได้สวิตช์ตัวนี้หรือสวิตช์ตัวนี้ก็ได้นะครับ
ส่วนสวิตช์แบบที่3นะครับเหมือนคล้ายๆกันนะถ้าเราจะแยกส่วนมองนะครับ คล้ายๆกับมันมี3ทางเหมือนกันก็คือทางที่1ทางที่0นะครับทางที่0นะครับทางที่3แล้วก็ทางที่1นะครับคราวนี้ ก็จะมีcommon นะครับ common นี้สำหรับต่อสาย L เข้าไปโดยตรงนะครับแล้วก็ผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับแล้วก็ออกที่ NO นะครับเข้าหลอดไฟในสถานะแบบนี้นะครับก็คือถ้าไม่มีสัญญาณเข้าไปหลอดไฟก็จะปิดอยู่นะครับถ้า ถ้ามีสัญญาณเข้าไปเมื่อไหร่หลอดไฟถึงจะเปิดนะครับ คราวนี้ถ้าเราต่อนะครับถ้าเราต่ออันนี้นะครับเอามาต่อที่ NC ก็คือ normal code นะครับถ้าไม่มีสัญญาณในสถานะที่ไม่มีสัญญาณเข้าไปเนี่ยนะครับก็หลอดไฟก็จะติดนะครับหลอดไฟก็จะติดนะคือ แต่ถ้ามีสัญญาณเข้าไปหลอดไฟก็จะดับนะครับจะตรงข้ามกันขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้อันไหนนะครับ2อันเนี่ยจะตรงข้ามกันถ้าอันนี้เปิดอันนี้จะปิดถ้าอันนี้ปิดอันนี้จะเปิดนะครับใช้อันไหนก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการใช้งานของเรานะครับอันนี้คือแบบที่เป็นรีเลย์สวิตช์นะครับรีเลย์สวิตช์โดยรีเลย์สวิตช์จะเห็นว่ามันไม่มีปุ่มกดเปิดปิดนะครับแล้วมันจะเปิดปิดได้ยังไงได้จากตรงนี้นะครับก็คือเส้นสัญญาณเนี่ยสายสีเหลืองเนี่ยนะครับต่อเข้ามาตรงนี้นะก็จะเป็นสายสัญญาณซึ่งเป็นสัญญาณมาจากคอมพิวเตอร์หรือไมโครคอนโทรลเลอร์หรืออะไรอื่นๆที่เราต้องการให้มันมานะครับหรือสวิตช์ตัวอื่นอย่างนี้ก็ได้นะครับให้มันมีสัญญาณมานะเป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับโวลต์ต่ำกับโวลต์สูงอย่างนี้เป็นต้นส่วนสายนี้นะครับ สายสีแดงเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยงรีเลย์ตัวนี้นะไฟเลี้ยงตัวนี้นะครับเป็นขั้วบวกเติมเข้าตรงนี้แล้วก็สีดำนะครับเป็นขั้วลบหรือกราวนะครับต่อเข้าตรงนี้แล้วไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับจะต่อเข้ากับไฟอะไรครับไฟดูตรงนี้ฮะไฟ5โวลต์ DC นะครับเป็นไฟเลี้ยงตัวนี้นะความต่างศักย์ที่5โวลต์นะเป็นกระแส DC นะครับเข้าตรงนี้ส่วนไฟตรงนี้นะครับไฟบ้านเนี่ยซัพพอร์ตนะตอนเข้านะครับ250โวลต์สูงสุดจะได้10แอมป์สูงสุดนะครับตอนออกก็เหมือนกันได้เท่านี้นะครับ10แอมป์แล้วก็250โวลต์สูงสุดนี่สูงสุดนะครับแต่ไฟบ้านของเราไม่ได้250โวลต์นะครับแค่220โวลต์นะครับก็จะได้ตามนั้นนะครับอันนี้คือรีเลย์สวิตช์ซึ่งในการทำบ้านอัจฉริยะก็จะเน้นจากตัวนี้นะครับเป็นเน้นที่รีเลย์สวิตช์เป็นหลักนะครับ